พี่พูดถูกใช่ไหมว่าโสดตั้งแต่เกิดใช่ค่ะคือแบบไม่เคยแบบมีแฟนจริงๆจังๆเลยแค่แบบว่ามีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเป็นคนที่เวลาคุยกับใครหนูจะโฟกัสในส่วนที่เขาแบบปฏิบัติกับเรามากๆยิ่งเมื่อก่อนหนูจะเป็นคนที่เวลาคุยกับใครหนูจะเหมือนตั้งเช็คพอยต์เอาไว้ว่าโอเคคุย7วันแล้วเรามาประเมินว่ามันผ่านไหมถ้า7วันผ่านปุ๊บเรามาเช็คพอยต์ต่อไป1เดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากก็จะไม่ถึง3การที่คนรู้ว่าเราไม่เคยมีแฟนมีคนแบบไม่เชื่อจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่งแล้วอาจจะด้วยลุคของเราด้วยที่เราพรีเซนต์ตัวเองแบบเราชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเราแบบบางทีแบบเราไปทะเลแล้วก็กล้าใส่บิกินี่มันก็มีหลายคนที่เขาไม่เชื่อทุกวันเนี้ยพี่เห็นนะข่าวพลอยชมพูมีคนจับคู่กับคนนี้อยากให้คู่มันมีแรงเชียร์เนาะมันมีแรงเชียร์ที่เหมือนเขาอินอ่ะเขาเห็นผลงานเห็นอะไรเขาก็อยากให้เป็นคู่กันเรามีแบบโอนอ่อนไปตามนั้นไหมเหมือนแบบเขาเชียร์แล้วเราก็ข่าวลือมีดราม่าเราจัดการยังไงมีช่วงนึงที่โดนด่าว่าเสียงมันควายออกลูกอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเรากลัวเวทีมากเลยเราไม่กล้าที่จะขึ้นเพราะรู้สึกว่าไม่มีใครชอบเสียงเรา มันถึงขั้นที่ก่อนขึ้นเวทีจะร้องไห้ขนาดว่าเป็นเวทีที่แบบเราอยากจะขึ้นไปร้องมากๆแต่เรากลับไม่มีความสุขเราไม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่าเราคิดว่าทุกคนไม่มีใครอยากฟังเสียงเราก่อนจะไปชมรายการกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามทุกเรื่องราวของคนโสดได้ที่ช่อง KRP Entertainment นะคะโสด Society EP นี้นะคะบอกเลยค่ะว่าแขกรับเชิญของเราเป็นสาวสวยเก่งแซ่บและที่สำคัญโสดสนิทเรียกว่าโสดตั้งแต่เกิดเลยจะดีกว่าขอต้อนรับน้องพลอยชมพูค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พูดถูกใช่ไหมว่าโสดตั้งแต่เกิดใช่ค่ะคือแบบไม่เคยแบบมีแฟนจริงๆจังๆเลยแค่แบบว่ามีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอะไรครับพี่มีความแบบคือด้วยความที่โตต่างประเทศด้วยโตเยอรมันใช่ไหมใช่ค่ะพี่ว่าเด็กคนที่โตต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมองเรื่องเดทเป็นเรื่องปกติเราได้ไปเดทไหมคะมีจริงๆก็เคยมีบ้างค่ะแต่ว่าส่วนมากคือเหมือนกับหนูเป็นคนที่อาจจะด้วยความที่วิธีที่หนูโตมาพอเรารู้สึกว่ามันเริ่มไม่เวิร์กแล้วก็จะรีบตัดออกไปแบบเพราะเรารู้สึกว่าเรา prioritize ความสุขของเรามากกว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราคุยกับใครหรือแบบความสัมพันธ์ไหนที่มันเริ่มทำให้เราเป็นทุกข์เราก็จะรีบตัดออกเพราะว่าเหมือนเราอยากจะเอาความสุขของตัวเราเองเป็นที่ตั้งอันดับแรกก่อนเพราะว่าเรารู้สึกว่าแค่ทำงานมันก็เหนื่อยแล้วคือต้องบอกว่าเคยดูที่น้องเขาสัมภาษณ์แล้วรู้สึกเหมือนแบบฮะใช่ฉันเลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมที่คนที่ทำงานตั้งแต่เด็กเกี่ยวไหมคะว่าเราทำงานตั้งแต่เด็กเรามีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็กเข้าวงการตั้งแต่เอาจริงๆถ้างานแรกเลยก็คือตอน4 ขวบค่ะแต่ว่ามันเป็นแบบว่าเป็นแบบเหมือนงานชิ้นเล็กๆน้อยๆที่เราได้มีโอกาสทำแต่ว่าถ้าเข้าวงการจริงๆก็ช่วง10-11 ขวบค่ะที่เริ่มทำงานจริงจังแล้วเพราะฉะนั้นก็จะโฟกัสในเรื่องของงานแล้วก็เรียนคู่กันใช่ค่ะเหมือนแบบพอเราต้องเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กๆเราต้องโตเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่แบบ10 กว่าขวบแล้วเพราะเราต้องทำงานกับคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เราต้องรับผิดชอบงานด้วยเรื่องของเวลาแล้วก็การเตรียมตัวเวลาทำงานอะไรต่างๆแบบมันทำให้เราต้องโตไวอะค่ะแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าน้องโตต่างประเทศโตที่เยอรมันจนถึง10 ขวบใช่ไหมคะใช่ค่ะเด็กที่นู่นเขามองการออกเดทยังไงบ้างคะเพื่อนๆของเราจริงๆเขาก็ชิลกันเขาเดทกันตั้งแต่แบบ10 กว่าขวบแล้วบางทีก็มันก็อาจจะคล้ายๆไทยด้วยในแบบในประถมบางทีเขาก็เริ่มเดทกันแล้วใช่มันแล้วแต่คนเลยแล้วแต่ละบ้านเขาสอนแต่ว่าเขาก็จะแบบเหมือนต่างชาติเขาจะค่อนข้างปล่อยฟรีอะค่ะแบบให้เด็กๆเขาแบบได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะและการที่ทุกวันนี้อย่างเพื่อนเขารู้ว่าแบบเฮ้ยเรายังไม่เคยมีแฟนที่แบบคบเป็นแฟนเนี่ยเขารู้สึกแปลกใจไหมหรือว่าก็ถ้าในกลุ่มเพื่อนหนูไม่แปลกใจค่ะเพราะว่ากลุ่มเพื่อนหนูส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นใช่อย่างเพื่อนสนิทหนูเขาก็เพิ่งจะแบบมีแฟนคนแรกจริงๆตอนอายุ22-23อะไรเงี้ยใช่ซึ่งอย่างเพื่อนคนนี้พ่อแม่เขาสติ๊กกว่าพ่อแม่หนูอีกแต่ว่าเขาดันมีแฟนก่อนหนูเป็นลูกครึ่งไหมคะเพื่อนคนนี้ไม่ค่ะเป็นคนไทยค่ะใช่แต่ว่ากลุ่มเพื่อนหนูส่วนมากก็จะแบบโสดกันมาแบบนานมากๆคือมามีแฟนตอนอายุแบบ20 อัพอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ไม่ได้ดูแบบอุ๊ยเธอไม่เท่เลยไม่เก๋เลยแบบเป็นลูกแง่ไม่เขาก็มองเป็นเรื่องปกติใช่ค่ะจะได้คำที่เป็นคนไทป์เดียวกันมันก็เลยแบบเข้าใจกันนะคะและด้วยภาพลักษณ์ความเป็นแบบโหสาวแบบตะวันตกอย่างเงี้ยเนาะการที่คนรู้ว่าเราไม่เคยมีแฟนมีคนแบบไม่เชื่อจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบคือด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่งแล้วอาจจะด้วยลุคของเราด้วยที่เราพรีเซนต์ตัวเองแบบเราชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเราแบบบางทีแบบเราไปทะเลแล้วก็กล้าใส่บิกินี่มันก็มีหลายคนที่เขาไม่เชื่อแต่
ว่าจริงๆคือเรารู้สึกว่ามันไม่ว่าจะความสัมพันธ์อะไรในชีวิตอะถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเราก็ไม่ได้แบบพยายามที่จะอุ๊ยฉันต้องมีแฟนนะอะไรอย่างเงี้ยดูแบบเขามีความสุขของตัวเขาอะก็คือไม่มีแฟนก็ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อให้คนอื่นพอใจถ้าเราอยากจะมีคือฉันต้องพอใจของตัวฉันเองใช่คือเรารู้สึกว่าถ้ามีแล้วมันต้องทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรอมีความสุขมากขึ้นแบบบางทีแค่มีคนคุยแล้วแบบเครียดแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะถ้าคุยแล้วมันเครียดแล้วถ้าเป็นแฟนแล้วมันไม่ยิ่งเครียดกว่านั้นอีกเหรอเพราะว่าคำว่าแฟนมันไม่ใช่เหมือนงานที่รับเป็นจ็อบอันนี้ไม่ชอบก็จบกันแต่ถ้าคนเป็นแฟนมันต้องอยู่ด้วยกันตลอดใช่แล้วแบบหนูรู้สึกว่ามันมีผลกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยในเรื่องของแบบว่าแบบเวลาอยู่ด้วยกันมุมมองของเขามันเป็นยังไงแล้วมันกระทบกับการใช้ชีวิตของเรายังไงจิตใจเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วเขาซัพพอร์ตเราให้กำลังใจเราได้ด้วยแล้วก็ให้กำลังใจเขาได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่เราโสดมาตอนนี้ก็25แล้วใช่ค่ะเหงาไหมคะจริงๆก็เมื่อก่อนก็รู้สึกเหงาแต่ว่าเหมือนกับตอนนี้แบบมันก็ชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนกับเรารู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขได้เหมือนกันแล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะเขาแบบยังไงตอนเด็กๆอาจจะมีแบบอย่าเพิ่งมีแฟนนะลูกพอเริ่มเลข2ก็แบบเริ่มมีได้หรือยังไงจริงๆส่วนมากจะเป็นคุณแม่หนูมากกว่าที่แบบก่อนหน้านี้เหมือนกับเขาค่อนข้างจะ protective กับเราอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้รอให้เราโตก่อนแล้วพอเราเริ่มขึ้นอายุแบบเลข2คุณแม่ก็จะเริ่มเปิดมากขึ้นแล้วจริงๆมันก็ยังมีโมเมนต์ที่แบบเหมือนกับเขายังมีความ protective ค่อนข้างสูงด้วยความที่หนูก็ไม่เคยแบบมีแฟนจริงจังมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับมันก็เป็นสิ่งที่ทั้งตัวหนูเองก็ต้องเรียนรู้แล้วตัวเขาก็แบบเป็นสิ่งที่เขาต้อง experience อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบต่างคนต่างต้องเรียนรู้พี่ว่านะคุณแม่แบบเอาตรงๆพูดตรงๆนะตอนเด็กๆเป็นห่วงเพราะอะไรเพราะว่าคืออย่างน้องอะคือ type ของชายไทยนะพี่บอกเลยว่าพี่เห็นพี่บอกว่ายิ่งถ้ามาเด็กๆอะแล้วฮอตด้วยอะก็จะมีความเป็นห่วงว่าจะแบบตามทันไหมหรือจะอะไรไหมใช่เขาก็คงจะห่วงแบบนั้นด้วยแล้วก็แบบห่วงเรื่องว่าแบบภาพลักษณ์คนอื่นจะมองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาก็ค่อนข้างห่วงเรื่องนี้เหมือนกันแล้วการที่เราไม่มีแฟนเนี่ยเคยมีแบบแรงกดดันอะไรไหมที่แบบอย่างง่ายๆพอมันมีคู่จิ้นอะไรมันก็จะไปต่อเรื่องงานต่อยอดอะไรได้เราเคยมีความจำเป็นอะไรบางอย่างที่เราต้องอย่างนี้ไหมคะจริงๆแบบหนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาหนูพยายามที่จะไม่เอาตัวเองไปโยงกับใครเพราะว่ามันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างในใจหนูด้วยบางที่หนูรู้สึกว่าเราต้องประสบความสำเร็จด้วยตัวเองเราไม่อยากจะให้ใครมาจำเราว่าเราเป็นแบบคนคุยหรือว่าเป็นแฟนคนนั้นคนนี้คือเราอยากจะให้แบบเวลาคนเห็นหน้าเรามองหน้าเราอะคือนึกถึงผลงานเราเป็นอันดับแรกไม่ใช่ความสัมพันธ์ของเราอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูจะคิดเยอะมากๆถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งหนูต้องเปิดตัวกับใครอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าหนูต้อง establish ตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่าเราคือพลอยชมพูนะไม่ใช่แบบว่าเราเป็นพลอยชมพูที่เป็นแฟนคนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนอยากพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเฮ้ยเรามีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนด้วยผลงานของเราเนาะพอได้นั่งคุยถึงแม้ว่าน้องจะแบบรูปลักษณ์เนาะมีความเป็นตะวันตกเนาะโตต่างประเทศด้วยเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ยังมีมุมมองก็คือความเป็นคนไทยความที่แบบคือถ้าไม่ใช่รู้สึกว่าหนูเป็นเหมือนคนไทยเลยแบบไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกครึ่งคุณแม่สอนอย่างนี้ไหมคะว่าอาจจะด้วยมั้งคะแล้วอาจจะแบบสังคมรอบข้างด้วยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบเหมือนเป็นคนไทย 100% เลยหนูจะไม่ค่อยแบบมุมมองต่างชาติน้อยไม่รู้ว่าไมซ์เซ็ตน้องมีความเป็นไมซ์เซ็ตของคนแบบเด็กไทยที่โตมาในครอบครัวที่อาจจะมีความรู้สึกว่าพร้อมก่อนนะลูกนะอย่าเพิ่งไปรีบมีไม่ต้องตามกระแสสังคมมากน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะแบบด้วยความที่เราอยู่กับคุณแม่แบบค่อนข้างเยอะแบบคุณแม่จะสอนเยอะคือคุณพ่อจะเป็นคนที่แบบว่าเขาอยู่ด้วยกันนะแต่ว่าเหมือนเขาชิวๆเขาปล่อยส่วนมากเขาก็จะแบบปล่อยคุณแม่สอนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาคุณแม่จะเป็นคนที่ค่อนข้างสตริกมากๆและถ้าวันหนึ่งคุณแม่บอกมีเธอลูกก็เริ่มแล้วเริ่มต้นใช่ไหมใช่แต่ว่าแบบพอแบบบางทีในช่วงบางจังหวะที่เรามีคนคุยเขาก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็อาจจะด้วยความที่เขาก็ไม่ได้คุยกับคนคุยเหมือนที่เราคุยแบบเขาจะไม่ได้รู้จักเขาก็จะไม่รู้ว่าเป็นคนยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าเราจะแบบพอไปคุยคนนั้นจะดีพอไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ยังไม่ง่ายๆคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่พร้อมจะให้ลูกต้องผิดหวังก็จะแบบมองเยอะหน่อยแล้วปกติที่ผ่านมาเวลาที่เราไปเดทการที่เราไม่สานต่อมันเป็นเพราะอะไรคะโอ้จริงๆมันแล้วแต่คนหลายปัจจัยแต่ว่าส่วนมากคือหนูก็รู้สึกว่าหนูเป็นคนที่เวลาคุยกับใครหนูจะโฟกัสส่วนที่เขาแบบปฏิบัติกับเรามากๆว่าเขาใส่ใจไหมเขาแบบจำรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆของเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเมื่อก่อนหนูจะเป็นคนที่เวลาคุยกับใครหนูจะเหมือนตั้งเช็คพอยต์เอาไว้ว่าโอเคคุย7วันแล้วเรามาประเมินว่า
มันผ่านไหมถ้า7วันผ่านปุ๊บอะเรามาเช็คพอยต์ต่อไป1เดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากก็จะไม่ถึง3มีการเขาเรียกอะไรนะมีขั้นแบบก่อนที่จะคุยแล้วหลังจากนั้นมีการประเมินแบบเป็นระยะใช่แบบประเมินไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่รู้ว่าคือหนูก็เหมือนหนูก็คุยกับเพื่อนๆว่าคนอื่นเป็นแบบหนูไหมส่วนมากเขาก็จะปล่อยจอยคุยไปเรื่อยๆแต่หนูรู้สึกว่าหนูอยากคุยแบบมีเป้าหมายคือเหมือนกับว่าหนูอยากคุยแล้วก็สามารถที่จะโอเควัดได้ว่าถึงเวลาเท่านี้แล้วมันความสัมพันธ์มันไปถึงไหนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ดีก็ต่างคนต่างแยกย้ายไม่ต้องเสียเวลาอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่เพราะว่าหนูรู้สึกว่าในชีวิตหนูหนูทำอะไรหนูมีเป้าหมายหนูมีแบบหนูต้องสามารถวัดได้ว่าสิ่งที่เราทำมันคุ้มค่ากับแรงที่เราลงไปหรือเปล่าและถ้าอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าทุกวันเนี้ยพี่เห็นนะข่าวพลอยชมพูมีคนจับคู่กับคนนี้อยากให้คู่มันมีแรงเชียร์เนาะมันมีแรงเชียร์ที่เหมือนเขาอินอ่ะเขาเห็นผลงานเห็นอะไรเขาก็อยากให้เป็นคู่กันเรามีแบบโอนอ่อนไปตามนั้นไหมเหมือนแบบเขาเชียร์แล้วเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าแบบเหมือนเราจะแบบว่าเน้นที่ประสบการณ์ของเรามากกว่าหมายถึงว่าแบบสมมติว่าเราคุยกับคนเนี้ยเราจะไม่ค่อยได้โฟกัสคำพูดของคนอื่นว่าแบบเขามองว่ายังไงอยากจะแบบให้คู่กันหรืออะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราคุยกับคนนี้แล้วมันไม่แฮปปี้เราก็ไม่อยากคุยต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะดีนะก็คือไม่ได้แบบเชียร์เนาะเราก็อยากที่จะแบบเฮ้ยเราต้องกังวลไหมที่จะอะไรยังไงแต่สุดท้ายง่ายๆเลยคือน้องก็คือมองแค่ใจคือความรู้สึกที่สำคัญมากๆแล้วถ้าวันหนึ่งที่มันมีแรงบีบว่าแบบเฮ้ยต้องบีบแบบเพราะเรื่องงานอะถ้ามันจะไปต่อด้วยกันถ้ามันไปเป็นคู่แล้วมันจะไปได้ไกลกว่าจริงๆถ้าแบบเรื่องงานแบบถ้าสมมติว่ามีคู่จิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูสามารถทำงานได้เพราะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่สามารถแยกการกับเรื่องส่วนตัวได้อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างน้อยอยู่กับคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันอาจจะไม่ได้เป็นแบบแฟนเราก็ไม่รู้วันนี้ยังไงแต่วันนึงอาจจะพัฒนาไปก็ได้แล้วถ้าสมมุติว่าคือชีวิตเนี่ยเหมือนมีแบบแผนในการวางแผนแต่จริงๆชีวิตของน้องก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆด้วยความเข้าวงการตั้งแต่เด็กเนาะมีทั้งแบบข่าวลือมีดราม่าเราจัดการยังไงเรานิ่งไปหรือว่าเราปล่อยผ่านหรือว่าเราส่วนมากแบบแล้วก็จะพยายามปล่อยผ่านคือเมื่อก่อนหนูก็มีดราม่าหลายอย่างมากเรื่องของการร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันก็มีบ้างที่เราแบบว่าเราอดทนกับมันมานานจนบางทีเราก็มีการโต้ตอบบ้างมันจะเป็นแบบว่าในจุดที่เราสุดๆแล้วแต่ว่าส่วนมากก็จะพยายามปล่อยผ่านอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตกใจว่าคนที่เขาดราม่าน้องคือเขาคอมเมนต์ว่าไม่สวยไม่เก่งพี่แบบแล้วยังไงคือจะสวยยังไงคือจะเก่งวะเพราะว่าก็คือเราเห็นตั้งแต่เด็กอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เก่งอะคือมีพรสวรรค์เพียงแต่ว่าถ้าเรามองในมุมที่ดีเนาะเขาก็อาจจะอยากให้ไปได้แบบปี๊ดเขาอาจจะไม่ได้เทียบกับคนในวัยเดียวกันอาจจะไปเทียบกับคนที่เขาเป็นแบบคือระดับต่างประเทศหรืออะไรที่มันมีการเปรียบเทียบแบบนั้นมันก็จะมีช่องว่างเนาะเพราะว่าโอกาสมันก็ไม่เหมือนกันเวลานั้นเด็กที่เป็นเด็กตัวน้อยอะเวลาโดนคอมเมนต์แบบนั้นอะเมื่อก่อนก็รู้สึกว่านอยเหรอแบบบางทีไม่มั่นใจโดยเฉพาะช่วงที่หนูโดนคอมเมนต์เรื่องเสียงเยอะๆแบบมีช่วงนึงที่โดนด่าว่าเสียงมันควายออกลูกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างแบบมันก็ทำลายความมั่นใจในตอนนั้นเหมือนกันเพราะว่าเราเด็กมากๆตอนนั้นอายุแค่15-16เองคือเพิ่งจะเป็นนางสาวอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจัดการกับมันยากในตอนนั้นเพราะว่าเหมือนกับว่าคือเราก็โต้ตอบไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เสียใจที่เราโต้ตอบคอมเมนต์เฮเตอร์ไปแบบนั้นแต่ว่าพอเราออกมาใช้ชีวิตจริงอ่ะแบบเวลาขึ้นเวทีอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเรากลัวเวทีมากเลยเราไม่กล้าที่จะขึ้นเพราะรู้สึกว่าไม่มีใครชอบเสียงเรามันถึงขั้นที่ก่อนขึ้นเวทีอ่ะจะร้องไห้ขนาดว่าเป็นเวทีที่แบบเราอยากจะขึ้นไปร้องมากๆแต่เรากลับไม่มีความสุขเราไม่มั่นใจในตัวเองเลยเพราะว่าเราคิดว่าทุกคนไม่มีใครอยากฟังเสียงเราโหมันเศร้าเนาะเพราะว่าเราเป็นที่รู้จักก็จากเสียงเราเนาะแล้ววันหนึ่งเรารู้สึกแบบเสียงเรามันอาจจะเหมือนพี่อ่ะเคยแบบเล่นละครได้แล้ววันหนึ่งเหมือนมันไปเจออะไรก็ไม่รู้แล้วเราเล่นไม่ได้ฉากง่ายๆเช่นฉากร้องไห้ซึ่งเราเกิดมาจากการร้องไห้แล้วเราร้องไม่ได้พี่รู้สึกว่าจบแล้วชีวิตฉันฉากง่ายๆที่เราเคยทำได้เราทำไม่ได้มันก็เศร้าเนาะแล้วตอนนั้นผ่านยังไงอะจริงๆหนูเพิ่งจะปรับแก้ไขสิ่งนี้ได้ตอนช่วงตอนโตแล้วก็คือตอนหลังจากโควิดไปหลังจากที่หนูผ่านเรื่องค่ายไปที่หนูไม่สามารถทำงานได้เลยเพราะว่าเขาไม่ให้หนูทำงานพอหนูฟ้องร้องค่ายแล้วก็ได้กลับมามีโอกาสทำงานเนี่ยรู้สึกว่ามุมมองหนูเปลี่ยนไปอ่ะคือก่อนหน้านั้นหนูคิดว่าหนูคงไม่ได้มีโอกาสได้กลับมาขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีแล้วอ่ะพอเราได้กลับมามีโอกาสนั้นน่ะรู้สึกว่าต่อให้คนที่แบบอยู่หน้าเวทีเขาไม่ชอบหน้าหนูอ่ะแต่ว่าหนูก็จะพยายามร้องให้เขา
enjoy กับเพลงของหนูให้ได้อะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าสุดท้ายคนที่จะต้องอยู่กับเสียงร้องของหนูอะก็คือตัวหนูนี่แหละคนอื่นถ้าไม่ชอบหนูก็แค่ไม่ต้องฟังแค่นั้นเองแต่ว่าเราต้องรักเสียงของตัวเองอะเพราะว่าเราจะอยู่กับมันจนวันตายใช่แล้วพี่ว่าคนแน่นอนแหละเวลาเราโฟกัสเนาะสิ่งที่เราโฟกัสไอดีๆเราไม่ค่อยโฟกัสหรอกเวลาที่ไม่ดีสมมติคอมเมนต์เยอะๆเราก็จะแบบเฮ้ยทำไมเขาว่าฉันแล้วเราไปโฟกัสอันที่มันเด้งป๊อปอัพขึ้นมาอันที่มันไม่ดีใจเรามันก็ฝ่อเนาะมันก็รู้สึกแล้วบางคนเหมือนคอมเมนต์อะไรที่เหมือนเขาจะไม่ได้ชอบอะไรบางคนแค่แบบเม้นเอาสนุกแบบด่าให้ตัวเองรู้สึกสะใจซึ่งพอตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าใครมาด่าหนูเรื่องหน้าตาหรืออะไรเงี้ยไม่สวยหรือเสียงไม่ดีหนูไม่รู้สึกอะไรแล้วว่าเพราะว่าคนที่มาเม้นอ่ะเขาอาจจะใช้เวลาในการพิมพ์แค่แบบ5 วิ 10 วิเขาก็ลืมไปแล้วทำไมหนูจะต้องมานั่งเก็บมาคิดเก็บมาใส่ใจบางทีเขาใครก็ไม่รู้อะบางทีเขาคอมเมนต์ไปเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกเขาก็ไม่ได้อาจจะอะไรสนุกเม้นไปก็อาจจะเป็นคิดแบบนั้นซะทีเดียวเลยก็ได้เนาะใช่ค่ะแล้วแบบคนเม้นหน้าตาเป็นไงหนูยังไม่รู้เลยทำไมหนูต้องมาเอาความคิดของเขามาใส่ใจแล้วอย่างเงี้ยพี่อยากรู้ว่าด้วยความที่แน่นอนเนาะเราผ่านชีวิตมาเยอะมากๆเราผ่านทุกแบบคนชอบคนไม่ชอบแต่อย่างที่บอกอะคนที่ไม่ชอบมักจะเราจะโฟกัสเนาะหรือบางคนโอเคถ้าเขาคอมเมนต์อะไรที่มันน่าจะฟังไว้เป็นประโยชน์แล้วก็ว่ากันแต่บางคนไม่มีเหตุผลเลยอะคือคอมเมนต์แบบอคติล้วนๆเนี้ยเคยมีครั้งไหนที่คิดอยากจะฟ้องไหมไม่ค่อยค่ะเพราะว่าส่วนมากมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นเรื่องเสียงหน้าตาอาจจะมีบ้างที่แบบเรื่อง harassment หรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็จะบล็อกไปมากกว่ารู้สึกว่ามันมีเรื่องใหญ่กว่านั้นให้แบบว่าเรามาเวอรี่อะอย่างแบบตอนนี้หนูก็ยังฟ้องร้องค่ายอยู่มา4 ปีแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆเราไม่ได้ใส่ใจมากขนาดนั้นนะเพราะว่าพี่เข้าใจว่าน้องเป็นคนแบบเรียงลำดับความสำคัญได้ถูกใช่ค่ะรู้สึกว่าแบบในแต่ละวันนะ energy เรามีจำกัดมากๆเราควรที่จะเลือกว่าเราจะใส่ใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราไปใส่ใจในทุกๆเรื่องมันเครียดเปล่าๆมันเครียดไปเก็บสมองไว้เรื่องสำคัญเพียงแต่ว่าบางคนอย่างสมมติบางคนดูอยู่แล้วก็แบบสนุกในการคอมเมนต์แต่มันไม่ได้มีใครใจดีเหมือนน้องเสมอไป บางคนแบบเดี๋ยวนี้เราจะเห็นดาราเยอะมากๆคอมเมนต์หรอหยาบๆคลายๆหรอได้เขาก็ฟ้องเขาไม่ได้คิดที่จะเอาเงินหรืออะไรพี่ว่าเงินไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่เขาฟ้องเพื่อเป็นตัวอย่างเนาะเดี๋ยวนี้มันมีแบบกฎหมายหมิ่นประมาทเนาะแล้วยิ่งถ้ามาออนไลน์มันก็จะเป็นแบบหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนาะคือพี่ว่าอาจจะต้องฝากไว้ถ้าแบบใครอยากจะวิพากษ์วิจารณ์คนสาธารณะทำได้เนาะอยู่ในขอบเขตเนาะแต่ว่าอยู่ในความสุจริตเนาะแล้วก็มีข้อมูลรองรับบางทีไปฟังอะไรเมาส์มาเคยมีข่าวลืออะไรที่หนูเคยมีค่ะเมื่อช่วงปีที่แล้วคือมีคนปลอมภาพหนูว่ามีภาพโป๊อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบตอนแรกหนูก็งงว่ามันเกิดขึ้นได้ไงเพราะเหมือนกับว่าเท่าที่หนูจำได้คือมันเริ่มจากการที่มันมีแฟนคลับมา DM ใน IG แบบเป็นรูปภาพอะไรเงี้ยแล้วหนูก็กดไปดูแล้วก็รู้สึกแปลกใจว่าเฮ้ยมันเป็นภาพที่แคปมาเป็นรูปเฉยๆแต่ว่ามันมีรอยสักเราอะไรเงี้ยแต่ว่าร่างกายมันไม่เหมือนเราอะหนูก็เริ่มแบบแล้วว่าเฮ้ยสถานที่มันก็ไม่คุ้นมันใช่ที่ใช่หนูก็เลยแบบพยายามสืบว่าหรือว่ามันเป็นภาพที่เราแบบเหมือนเราโดนแอบถ่ายเวลาเราไปทัวร์ไปอาบน้ำหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ให้พี่ที่รู้จักช่วยสืบอะไรอย่างเงี้ยสืบก็คือมันเป็นภาพปลอมก็คือเจ้าของร่างกายก็คือเหมือนกับเป็นคนที่ทำ OnlyFans หรืออะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเขาแบบเอาไปลงใน Twitter เป็นก็คือมันเป็นคลิปแต่ว่าไอ้ภาพเขาเอาไปตัดต่อก็คือเหมือนกับแคปแล้วก็ตัดต่อรอยสักหนูใส่โอ้ขยันเนาะใช่แล้วคือเหมือนกับว่าเขาลงภาพเพื่อที่จะแบบว่าเขาเขียนว่าใครอยากดูคลิปเต็มให้จ่ายตังค์อะไรเงี้ยก็คือเป็นมิจฉาชีพเหมือนเป็นแบบคลิกเบสเข้ามาดูซิใช่แต่ว่าคนที่เชื่อเขาก็ไม่ได้แบบว่าจ่ายเงินคนดูเขาแค่เห็นว่าเป็นรูปแล้วก็แบบเป็นรอยสักเขาก็เชื่อแล้วว่ามันเป็นตัวหนูแต่ว่ามันก็คือโชคดีว่ามันพิสูจน์ได้ว่ามันไม่ใช่ตัวหนูจริงๆคือมีคนไปหาคลิปต้นฉบับเจอว่ามันคือคนอื่นนะแต่ว่ามันก็เป็นช่วงหนึ่งที่หนูรู้สึกจิตตกมากๆเพราะว่ามันก็ยังมีหลายคนที่ไม่เชื่อบวกกับว่าในช่วงนั้นมันก็มีคนมีชื่อเสียงหลายคนที่แบบว่าเขามีภาพหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหนูอยู่เฉยๆมันก็แบบว่ากลายเป็นว่าเอ้ามีภาพหลุดโดยที่หนูไม่รู้ตัวว่ามันคือตัวหนูอะแล้วบางทีนะบางคนพอเราบอกว่าไม่ใช่ก็อาจจะบอกว่าใช่แหมทำมาเป็นแบบอะไรมันมีคนเข้าใจอย่างนั้นจริงๆเนาะขนาดหนูพิสูจน์ได้ว่ามันไม่ใช่ตัวหนูมันก็ยังมีคนเชื่อว่ามันคือตัวหนูซึ่งหนูก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดเขาได้อะแต่ว่าอย่างน้อยตัวเราเองเรารู้ว่ามันไม่ใช่ภาพของเราจริงๆอะแล้วคนใกล้ตัวเขาก็แบบช่วยพิสูจน์แล้วแบบช่วยหาข้อมูลว่ามันไม่ใช่อะแล้วก็รู้สึกว่าถึงคนที่แปลกหน้าเขาอาจจะมีบางคนที่ไม่เชื่อแต่ว่าอย่างน้อยคนรอบตัวเขารู้ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่นะแต่พี่ว่าจริงๆเวลาเนี้ยโซเชียลมีเดียหรืออะไรแบบทุกอย่างมันพัฒนาไปแต่ว่าก็ใช้มันเป็นประโยชน์ไม่ใช่แบบเพราะว่าอย่างที่เคสสตัดดี้หลายอย่างดาราบางคนนี่คือ
ไม่ได้เลย ขนาดว่านั้นไม่ใช่ภาพจริงของหนูยังรู้สึกเครียดจิตตกไปหลายเดือนมากๆแบบตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลยเพราะว่าหลังจากที่หนูแถลงเคลียร์เรื่องนั้นไปแบบโพสต์ในช่องทางต่างๆอะตอนนั้นหนูกำลังจะย้ายเข้าบ้านใหม่หนูใช่ไหมคะแล้วก็ถ่ายสตอรี่เป็นห้องน้ำของหนูเหมือนถ่ายอวดโชว์เฉยๆแล้วเผอิญว่าหนูใส่เสื้อผ้าที่มันรัดรูปแบบเป็นเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเห็นเป็นซิลูเอตของหนูแล้วคนก็ไปเห็นเงาสะท้อนซึ่งมันเป็นแบบกระเบื้องดำๆอะค่ะคนก็คิดว่าหนูแก้ผ้าถ่ายคือแบบถึงขั้นโทรหาผู้จัดการหนูคุณแม่หนูอะค่ะว่าเอาสตอรี่นี้ลงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือหนูใส่เสื้อผ้าบางคนภาพที่มันออกไปนะคนก็ไปจินตนาการเนาะใช่มันทำให้หนูแบบใช้ชีวิตหน่อยมากช่วงนั้นเพราะเหมือนเราขยับทำตัวอะไรคือเหมือนคนจับจ้องอยู่ตลอดทั้งที่มันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะแล้วบางคนก็อินเนาะอินกับข่าวที่ไปฟังมาไม่ได้ถูกต้องนะไม่ได้กรองเนาะก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้นบางคนก็เข้าไปด่าโอ้พี่เห็นบางทีใน IG ดาราบางคนอะโดนด่าแบบพี่คิดอันเนี้ยควรจะฟ้องเพราะด่าหยาบมากคือด่าหยาบคายเนาะแล้วผ่านเวลาไปแป๊บเดียวเขาฟ้องจริงพี่เห็นพี่บอกว่าพี่รู้เลยว่าเขาฟ้องเขาคงไม่ได้อยากจะแบบได้เงินอะไรหรอกแต่เขาก็ถือว่ามันเป็นคือมันไม่ควรก้าวไก่ไปเนาะก็อย่างที่บอกต้องระวังนะคะแบบว่าคอมเมนต์อะไรเบาๆหน่อยเพราะว่ากฎหมายหมิ่นประมาทโดยเฉพาะออนไลน์ด้วยการโฆษณาเนาะบางทีก็แบบต้องมีมารยาทในการคอมเมนต์นิดนึงถึงย้ำง่ายๆเลยค่ะวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะทำได้อยู่ในความสุจริตเนาะมีข้อมูลรับรองเนาะแล้วก็การที่เราวิพากษ์วิจารณ์มันอยู่ที่ประโยชน์สาธารณะจริงๆไม่ใช่ไปด่าเขาแบบเป็นเมียน้อยคนนั้นแลดอย่างนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันไม่มีประโยชน์ของใครเลยดาราก็คุณเหมือนกันแล้วถ้าแบบมันเกินไปสุดท้ายแบบบางคนใช้ถ้อยคำที่มันรุนแรงอาจจะดำเนินคดีอาญาแล้วก็แพ่งติดคุกได้เนาะมันก็เป็นบทเรียนที่สำคัญจากที่คุยมาพี่เห็นเลยว่าพอชมพูเป็นเด็กที่เขามีโอกาสที่จะเลือกแล้วก็ขอเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพราะจากที่เห็นก็คืองานก็เลือกเนาะงานอย่างที่บอกงานมันก็เป็นแบบ job by job น้องก็ยังเลือกเพราะฉะนั้นแฟนน้องจะเลือกมากๆไม่รู้ว่าแบบในชีวิตหนูเจออะไรมาหลายๆอย่างเรื่องของงานหรือว่าแบบปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เรารู้สึกว่าแค่เรื่องเหล่านั้นมันก็ทำให้เราเครียดมากๆแล้วเราแค่ต้องการคนที่ถ้าเราจะเลือกคู่ชีวิตเราแค่ต้องการคนที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่ได้แบบสร้างปัญหาให้กับเราทำให้เราเครียดมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะแล้วถ้าคนเรามันจะเพอร์เฟกต์ไปหมดไม่ได้เนาะงานอะไรทุกอย่างมันก็ต้องมีบางคนอาจจะแบบไม่ได้พระเจ้าไม่ได้กำหนดมาให้เรามีคู่รับได้ไหมคะจริงๆหนูก็เคยคิดนะว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าหนูก็เคยคิดว่าอยากจะมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีครอบครัวแต่ว่าหนูไม่ได้ฟิกไว้ว่าจำเป็นที่จะต้องมีครอบครัวแบบมีสามีมีลูกครบทุกอย่างหนูคิดว่าถ้าสมมติว่าหนูหาสามีที่ดีไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีลูกอย่างเดียวก็ได้นะถ้าถึงจุดนั้นแล้วอยากจะมีถ้าเกิดว่าแบบหนูอายุ30-35ไม่รู้เหมือนกันว่าในตอนไหนที่หนูรู้สึกว่าพร้อมอะแล้วอยากจะมีลูกแล้วก็แค่บอกว่าเตรียมตัวเตรียมทรัพย์เตรียมอะไรแบบทุกอย่างให้มันพร้อมสำหรับวันนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีจริงๆเพราะหนูคิดว่าแล้วก็น่าจะสามารถเลี้ยงเองได้ถ้าเรามีเงินพอเนาะใช่ถ้ารู้สึกว่าเราแบบเราแพชชั่นกับสิ่งนั้นจริงๆในจุดนั้นนะคะพูดถึงเรื่องเงินเป็นเด็กที่ทำงานตั้งแต่เด็กน้อยเลย แล้วก็อายุแค่25ทุกวันนี้ก็มีบ้านซื้อบ้านของตัวเองโอ้โหถือว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจใช่ค่ะหนูอยากมีบ้านของตัวเองมานานมากๆแล้วค่ะคือก่อนหน้านี้ช่วงที่หนูทำงานแบบตอนเด็กๆก็ช่วยคุณแม่ซื้อบ้านที่คุณแม่อยู่เหมือนกันแล้วก็แบบช่วงนั้นก็เคยซื้อออฟฟิศอะไรอย่างนี้มาทำงานด้วยแต่ว่าก็ขายไปแล้วเพราะว่าเหมือนกับเราปรับการทำงานอะไรต่างๆด้วยแต่ว่าบ้านที่เป็นชื่อของหนูเองจริงๆก็คือเพิ่งจะได้ซื้อแบบประมาณช่วง 2-3 ปีที่แล้วที่เห็นใน IG นะคะว่าอันนี้คือความภูมิใจเลยใช่ไหมภูมิใจมากเพราะว่าเหมือนกับช่วงนั้นหนูเพิ่งออกมาจากค่ายเก่าที่ฟ้องร้องไปแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนมันไม่มีเป้าหมายอะไรเลยอ่ะก็เลยเหมือนกับว่าหนูแค่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองตอนนั้นหนูคิดไปแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันดูเป็นไปได้ยากมากเลยด้วยสถานการณ์ชีวิตในตอนนั้นคุณแม่ก็เหมือนกับอยากช่วยเป็นกลางใจอะเขาก็เริ่มจากการที่พาหนูไปดูบ้านโครงการต่างๆก็แบบเหมือนกับสร้างความหวังให้กับเราในการที่เราจะสู้ต่อไปเราทำงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเราได้ไปดูบ้านมันเหมือนกับก็ปลุกไฟในตัวหนูว่าที่จะโอเคเราออกมาทำงานสู้ตายเราต้องฮึบเราต้องสู้นะอะไรอย่างเงี้ยจนไปเจอโครงการที่เรารู้สึกถูกใจแล้วก็แบบนี่แหละคือบ้านในฝันของหนูในตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าบ้านที่มันเป็น20-30 ล้านแต่ว่ามันก็คือบ้านที่เรารู้สึกว่าแค่เราได้เข้ามาแวะเยี่ยมชมมาเราก็รู้สึกว่าเรามีความหวังเรามีความสุขแล้วเราอยากจะแบบตั้งใจทำงานเพื่อสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็คือเก็บเงินตั้งใจกับบ้านใช่ค่ะก็
เป็นภาระที่แบบว่าตอนนี้เราหยุดทำงานไม่ได้แล้วเขาบอกแต่นี่ยังได้อยู่เพราะวัยเขายังเด็กวัยนี้ควรเป็นวัยที่ทำงานเรายังมีความสามารถพี่เชื่อว่าตอนนี้เป็นอะไรบ้างนะคะตอนนี้นักร้องทำอะไรบ้างนะก็ร้องเพลงแล้วก็ทำงานอินฟลูพวกนี้ด้วยค่ะรีวิวต่างๆทุกอย่างก็คือรับหมดเนาะเพราะพี่เชื่อว่าน้องยังมีพลังที่จะทำได้เยอะยังมีแรงอยู่ค่ะแล้วเราวางแผนงานยังไงบ้างคะจากที่ผ่านมาเราอาจจะมีอุปสรรคบ้างเนาะอย่างที่เห็นมาจริงๆหนูไม่ได้วางแผนอะไรเลยคือหนูเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนคิดอะไรหนูทำเลยแบบถ้ารู้สึกว่าหนูอยากจะทำอะไรหนูต้องรีบทำเพราะว่าเหมือนกับถ้าความอยากหรือว่าเรารู้สึกว่าจังหวะมันจะหายไปอะมันรู้สึกว่ามันจะไม่เวิร์กเราต้องทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่สำหรับตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากถ้าเราเจออะไรที่ใช่เราก็พร้อมลุยเพราะหนูคิดว่าหลายๆอย่างแบบเราไม่สามารถที่จะวางแผนได้เราต้องดูสถานการณ์รอบตัวหรือบางทีแบบไอเดียบางอย่างจังหวะอะไรบางอย่างที่เราต้องรีบคว้ามาอะไรเงี้ยที่มันไม่สามารถที่จะคิดล่วงหน้าได้อะหนูก็คิดว่าถ้ามันมีอะไรที่มันแวบเข้ามาโอกาสหรืออะไรเงี้ยหนูก็คว้าไว้เลยทำเลยคือฟังแล้วรู้เลยว่าน้องด้วยความที่เนาะเราก็โตต่างประเทศแต่ก็ยังมีคุณแม่ที่เป็นแบบไทยๆเนาะเป็นที่ปรึกษาเป็นคุณแม่คุณพ่อเนาะแต่ถ้าวันหนึ่งที่แบบเราเหงาหรือเจอปัญหาที่อาจจะไม่ใช่คุณแม่คุณพ่ออาจจะให้คำปรึกษาได้ไม่ตรงแล้วเราไม่มีคู่อย่างเงี้ยทำไงอะที่ผ่านมาเหมือนกับหนูเรียนรู้ที่จะพยายามจัดการกับอารมณ์ตัวเองให้ได้ด้วยความที่แบบว่าอย่างช่วงโควิดหนูก็มีปัญหาเรื่องค่ายใช่ไหมคะที่แบบตอนนั้นหนูไปอยู่ต่างประเทศมาเลเซียคนเดียวคือเป็นครั้งแรกที่หนูย้ายออกมาจากบ้านโดยที่ไม่ได้มีพ่อแม่มาอยู่ด้วยแล้วก็พอย้ายออกมาปุ๊บอยู่ต่างประเทศแล้วล็อกดาวน์เลยเกือบเป็นปี9 เดือนที่หนูอยู่แต่ในห้องคอนโดคนเดียวแล้วแบบหนูต้องแล้วมีปัญหาเรื่องงานอีกเนาะใช่ค่ะแต่คงแบบทุกข์ทรมานตอนนั้นหนูไม่มีใครเลยคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยหนูไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศกันทั้งคู่เลยคือไม่ได้อยู่กับหนูอะหนูก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้ในการใช้ชีวิตด้วยตัวเองก็คือหนูไม่เคยแบบต้องมาจัดการเรื่องของการอยู่บ้านแบบ maintenance อะไรต่างๆคือหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ต้อง9 เดือนเนี่ยหนูต้องเรียนรู้ฝึกหัดด้วยตัวเองอยู่คอนโดเองครั้งแรกก็แบบว่าแล้วเราจะซื้อของเข้าบ้านยังไงเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็อยู่บ้านที่มันเป็นหลังเป็นแบบว่าอยู่กับพ่อแม่เราไม่เคยต้องมาคิดอะไรเรื่องพวกนี้มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่หนูได้เรียนรู้ในการฝึกใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วก็มันเหงามันโดดเดี่ยว9 เดือนเกือบปีที่เราอยู่ที่นั่นน่ะพอเราออกมาจากตรงนั้นได้เราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้นเลยผ่านมาหมดแล้วใช่แล้วผ่านมาหมดแล้วพี่เข้าใจเลยเนาะว่าแล้วถ้าแบบเราจะโทรไปร้องไห้กับแม่บ่อยๆคุณแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยเขาก็จะยิ่งกังวลใช่ปะก็คือถ้าอะไรที่เราแก้ได้เราก็ค่อยๆผ่านไปด้วยตัวเราเองใช่ค่ะแล้วก็มันก็มีบางทีเราก็ปรึกษาหรอแบบระบายกับคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ทำแบบนั้นน้อยลงเพราะว่ารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนของตัวเองได้แบบเราดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยเราดูแลอารมณ์ของตัวเองได้เรารู้ว่าเราต้องทำยังไงเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นแล้วหนูก็มองว่าอารมณ์มันเป็นเหมือนกับสายน้ำที่มันแบบมันไหลผ่านตัวเราถ้าสมมติว่าเราทุกข์เราก็จะไม่ได้ทุกข์ไปตลอดมันแค่แบบเป็นช่วงเวลาแป๊บเดียวถ้าเราสุขแล้วก็รู้ว่าเราจะไม่ได้สุขไปตลอดเพราะฉะนั้นอะไรที่มันผ่านเข้ามาแล้วก็รู้สึกกับมันให้มันเต็มที่อะไรคือบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนั้นคะตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศใช่ที่เราอาจจะมีความผิดพลาดเรื่องงานเนาะโดยที่เราไม่ได้คาดคิดรู้สึกว่ามันทำให้หนูโตขึ้นค่ะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคมันเป็นความลำบากก็จริงแต่ว่ามันทำให้หนูกล้าที่จะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่หนูไม่คิดว่าจะต้องมาทำใช่ค่ะแบบชีวิตมีแต่คุณแม่อย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ค่ะแล้วแบบเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างที่เมื่อก่อนหนูไม่กล้าทำอะไรเงี้ยพอเหมือนกับสถานการณ์ชีวิตมันบังคับอะไรที่ไม่คิดจะทำก็ต้องกล้าทำไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้มันจะอยู่ไม่รอดด้านได้ไอโอดค่ะแต่มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่ามันทำให้หนูรู้สึกว่าการที่เราอยากได้อะไรมันง่ายมากๆแค่เราต้องปากขอแค่นั้นเองแย่สุดก็คือแค่ไม่ได้แค่โดนปฏิเสธการที่เราถูกปฏิเสธมันกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเยอะมากๆสำหรับหนูเลยเพราะเหมือนกับเราฝึกฝนตัวเองให้เจอกับมันเยอะๆจนแบบเรามองแค่ว่าการถูกปฏิเสธมันคือการที่โอเคอันนี้ไม่ใช่สำหรับเราแค่นั้นเองเกิดขึ้นได้กับทุกคนใช่แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ว่าที่น้องมีความรู้สึกแบบนี้เพราะว่าน้องรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันที่มีแบ็คคือพ่อแม่ฉันจะต้องสู้ผ่านไปให้ได้ด้วยตัวเองแล้วเราก็ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้เนาะเราก็ผ่านไปได้แล้วก็ได้ซื้อบ้านโอ้โหอายุแค่25มีบ้านเนาะวางแผนชีวิตที่ดีมากๆขอบคุณค่ะและพี่มองกลับกันว่าเรื่องความรักพี่ก็เชื่อว่าถ้าไม่ดี
ก็ไม่เลือกแน่ๆดูทรงออกแต่ถ้าสมมติวันหนึ่งเราแบบอาจจะด้วยประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กมีความรับผิดชอบนะทุกวันนี้ความรับผิดชอบเยอะมากถ้าวันหนึ่งที่มันไม่มีอ่ะมันจะต้องโสดไปตลอดก็ได้เนาะจริงๆก็หนูก็คิดไปยาวถึงขนาดนั้นแบบหนูคิดถึงว่าแบบถ้าแก่ไปแล้วเราไม่มีคู่ชีวิตเลยมันก็โอเคมันมีคำพูดคนหนึ่งแต่พี่ว่าน้องอาจจะไม่รู้สึกก็คือว่าแก่ไปแล้วใครจะไม่มีลูกใครจะดูแลก็เคยเห็นแบบหลายครั้งเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราเตรียมตัวเพื่อสิ่งนี้แบบเผื่อว่าในอนาคตเราจะไม่มีคู่ชีวิตอะไรเงี้ยเราทำงานเราเก็บเงินแล้วแบบแก่ไปถ้าเรามีเงินมากพอแล้วก็สามารถจ้างคนมาดูแลเราได้ก็ได้เหมือนกันหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องของการวางแผนชีวิตมากกว่าและถ้าวันนี้เราก็ไม่แน่นอนเนาะวันนี้มาพูดนั่งคุยกับพี่เนี่ยโสดค่ะอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปงานพวกนี้จะไปเจอใครที่แบบเฮ้ยมันใช่เลยมันแบบมันถูกชะตาเรามันใช่สำหรับเราคนนั้นต้องเป็นคนยังไงที่ทำให้พลอยชมพูตัดสินใจว่าเราก้าวผ่านคำว่าเดทไปจนถึงแฟนจริงๆเรื่องแบบหน้าตาหนูไม่ค่อยมีสเปคเท่าไหร่คือแต่ละคนที่หนูเคยชอบที่มันผ่านมาหน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนกันอาจจะมีคนที่แบบลุคคล้ายๆกันบ้างแต่ว่าถ้ามองภาพรวมอะทุกคนคือโทนหน้าไม่เหมือนกันสักคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นรูปลักษณ์ภายนอกตัดไปไม่ใช่คือหนูจะแค่รู้สึกว่ารูปลักษณ์ภายนอกคือชอบคนที่แบบมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองแบบไม่ต้องแบบหล่อเหมือนพระเอกเกาหลีอะไรขนาดนั้นคือหนูเป็นคนที่แบบเท่าที่สังเกตตัวเองหนูจะไม่ได้ชอบคนที่หล่อแบบโหแบบหล่อตามพิมพ์นิยมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชอบคนที่หน้าตาดีแบบมีเอกลักษณ์มีคาแรคเตอร์ของตัวเองมากกว่าอันนั้นคือรูปลักษณ์ใช่แล้วแบบภายในแหละจิตใจต้องเป็นยังไงคะใครที่แบบเดินมาแล้วเนี่ยมีเสน่ห์อันนี้แหละคือมีเสน่ห์แบบที่เราชอบแบบเนี้ยใช่เลยน่าจะเป็นมีคาแรคเตอร์เหมือนกันในเรื่องของแบบบุคลิกภาพหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่ามีเคิร์กอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนมันเป็นเฉพาะตัวของตัวเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของความใส่ใจด้วยแบบใส่ใจในตัวเราแล้วก็เรื่องของความเข้าอกเข้าใจคนอื่นอะไรเราต้องเก่งมาเพราะว่าเราเป็นคนเก่งเราอายุเท่านี้เราแบบเราดูแลตัวเองเราอะไรถ้าเกิดเขาคนนั้นคือมีคาแรคเตอร์มีอะไรแต่เขาไม่เก่งเท่าเราอ่ะมันจะก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าคือหนูคิดว่าความเก่งมันฝึกกันได้มันพยายามกันได้แต่ว่าไม่เก่งแต่ต้องเป็นคนที่ขยันแล้วก็พยายามก็ต้องมุ่งมั่นนะไม่ใช่แบบเล่นๆเทๆไม่ทำอะไรเลยหนูคิดว่าต้องเป็นคนที่มีความพยายามมีความแบบขนขวายที่จะแบบอยากดีขึ้นในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็คล้ายๆเหมือนน้องแหละเพราะว่าพอชมพูไม่ใช่คนที่แบบเกิดมาแล้วโชคดีทั้งหมดก็ต้องนอกจากโชคดีแล้วก็ต้องขยันฝึกฝนเยอะเหมือนกันแบบในหลายๆอย่างที่กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้อะแล้วก็ต้องเรียนรู้อะไรเยอะเราพยายามที่จะแบบพัฒนาตัวเองตลอดเวลาบางคนอาจจะเห็นว่าโอ้วันนี้แบบโชคดีจังอายุเท่านี้มีหน้าที่งานจริงๆมันไม่ใช่เนาะมันผ่านอะไรเยอะกว่าจะมาเป็นวันนี้แล้วก็อนาคตข้างหน้าอาจจะยังผ่านอะไรแต่พี่เชื่อว่าน่าจะสู้ตายเป็นคนสู้อยู่แล้วเนาะเป็นนักสู้ค่ะเป็นนักสู้เพราะคนที่เข้ามาก็ต้องเป็นนักสู้เหมือนกันดูทรงแล้วเนาะสุดท้ายถ้าสมมติว่าคนที่เขาดูอยู่แล้วเขารู้สึกว่าวันนี้เขาโสดอะแล้วก็เขารู้สึกว่าเหมือนมันแย่รู้สึกเหมือนอาจจะโสดด้วยว่ายังไม่เจอคนที่ใช่หรือโสดเพราะว่าอกหักแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันทุกข์เหลือเกินอยากแนะนำอะไรไหมคะจริงๆอยากแนะนำว่าให้ลองโสดไปนานๆสักพักหนึ่งถ้าเกิดว่าแบบเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าการที่เราเรียนรู้ที่จะมีความสุขด้วยตัวเองโดยที่เราไม่ต้องผูกความสุขตัวเองไว้กับคนอื่นอ่ะมันจะทำให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันง่ายขึ้นมากๆเลยแบบเหมือนเราจะเห็นมุมมองอะไรใหม่ๆที่มันแตกต่างออกไปที่แบบว่าสิ่งที่เราควรจะโฟกัสที่สุดคือเราอยากจะใช้ชีวิตตัวเองยังไงเราอยากจะเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยมากกว่าพี่ว่าคำพูดของพี่ไม่ผิดเนาะคือ เป็นสาวสวยนะสวยอย่างที่เห็นเนาะเก่งเนาะแซ่บเนาะไม่ได้แบบไม่ได้สวยจืดๆนะเขามีความแซ่บมีความเปรี้ยวแต่เขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเนาะก็แน่นอนว่าสวยเก่งขนาดนี้ก็ต้องเลือกนะแล้วพี่เชื่อว่าคนไหนที่ผ่านเกณฑ์ไปได้ก็ต้องเป็นคนที่เหมาะสมแล้วก็ทำให้ชีวิตพลอยชมพูแบบมีความสุขมากยิ่งขึ้นพี่รอว่าจะมีวันนั้นหนูก็หวังว่าอย่างนั้นเขาจะทำให้บอกว่าเราชีวิตดีขึ้นด้วยค่ะเนาะแล้วก็วันนี้เนาะพอได้พูดคุยกันรู้สึกเลยว่าไม่แปลกใจที่น้องจะประสบความสำเร็จเร็วตั้งแต่อายุแค่นี้เพราะว่ามีความพยายามแล้วก็สู้ยิบตาซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆเนาะแล้วก็ดีใจที่ได้มาถ่ายทอดให้กับแฟนๆได้ฟังนะคะวันนี้ขอบคุณพลอยชมพูมากเลยนะขอบคุณนะคะเห็นว่าพี่เป็นนักเรียนช่างกลเด็กช่างกลเรียนช่างยนต์นะฮะพี่ก็จะบู๊ในทุกอย่างเลยทั้งบู๊ทั้งเที่ยวทั้งกินทั้งต่อยทั้งเรื่องผู้หญิงมีผู้หญิงด้วยโสดมานานแค่ไหนแล้วคะประมาณ10 กว่าปีได้
โสดแบบยังไงอะพี่อุ๊บโส โส ด ด แบ แบบ บ ไม่มีใครหรือไม่มีเป็นตัวเป็นตนคะ ช่วงแรกๆก็ไม่มีเป็นตัวเป็นตนแต่ช่วงนี้ไม่มีใครเลย มีแต่น้องหมาน้องแมว มีคนไหนที่เรารู้สึกว่าแบบดีใจที่ได้คบเขาหรือ ก็ เป็น จะ ความ มี รักที่ ห มีความ ลาย สุข ๆคน ที่สุ นะ ด อย่างพูดตรงๆก็จะมีอ่า แล้วถ้าพูดถึงคนที่ความรักที่แบบครั้งที่พังที่สุด คนที่ล่าสุดที่เราจะทุ่มเทเขาแล้วเราก็ยอมทุกอย่างว่าจะปั้นให้เข้าสู่วงการบันเทิงแล้วก็ยอมไปค้ำประกันโดยเป็นเงินเป็นหลักล้าน ถ่ายไปได้ครึ่งเรื่องแล้วก็ไปเท ซึ่งอยู่วงการบันเทิงมา 40 ปีพี่ไม่เคยเจอ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก มันมีคำพูดบางคำที่เขาบอกว่ารักแท้ในเพศที่ 3ไม่มีอยู่จริงพี่อุ๊บมองตรง